สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงกักเลือกเกมสำหรับเดือนกุมภาลุงเชื่อว่าหลายคนอาจจะจดจ่ออยู่กับมอนฮันต์ไวที่จะออกไปเดือนกุมภาแล้วเล่นกันยาวแน่ๆแต่สำหรับเกมเมอร์แล้วการเล่นเกมและการดองเกมเป็นของคู่กันครับดังนั้นลุงมาเพื่ออัปเดตเกมในเดือนมีนาคมที่กำลังจะมาถึงเพื่อให้พวกเราเหล่าเกมเมอร์มีเกมให้ดองกันต่อซึ่งเดือนนี้เกมออกเยอะมากจริงๆแต่ลุงจะเลือกเฉพาะเกมที่น่าสนใจมาแนะนำพวกเราครับและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องพูดตรงนี้คือใครที่ดูคลิปตอนนี้อยู่ลุงขอให้พวกเรารับคำขอบคุณจากใจลุงไปก่อนที่จะดูคลิปเลยครับขอบคุณที่ชอบคลิปแนะนำเกมเดือนกุมภาของลุงกันมากๆจนกด Subscribe เพื่อมาสิงช่องลุงกันรัวๆทำให้คนติดตามช่องเล็กๆของลุงเพิ่มขึ้นจนลุงนี่แทบจะขอบวชเพื่อทดแทนคุณแต่กลัวบวชแล้วลุงจะไม่สึกก็เลยขอนั่งทำคลิปต่อก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีคนที่ติดตามลุงจะไม่มีอะไรให้ดูกันซะก่อนดังนั้นถ้าชอบคลิปลุงก็เอื้อมนิ้วไปแตะซับสัก1 ทีแค่นี้คลิปต่อไปก็ไม่น่าพลาดการแจ้งเตือนจากลุงแล้วครับใครกดไปแล้วอย่าเคลิ้มไปกดซ้ำนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอันซับไปซะซวยเลยทีนี้เอาล่ะไปดูเกมน่าสนใจในเดือนมีนาคมกันได้เลยครับผมเกมแรกที่จะแนะนำในเดือนนี้ก็คือ Two Point Museum เป็นเกมแนว Casual Strategy Simulator หรือก็คือเกมวางแผนจำลองสถานการณ์แต่เป็นการจำลองธุรกิจพัฒนาโดย Two Point Studio และจัดจำหน่ายโดย Sega ครับเกมนี้เป็นภาคต่อของเกมวางแผนชุด Two Point ซึ่งออกมาก่อนหน้านี้2เกมคือ Two Point Hospital ในปี 2018 แล้วก็ Two Point Campus ในปี 2022 เกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับโดยหน้าที่ของเราในเกมนี้คือผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ต่างๆใน Two Point County ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่แตกต่างกันเช่นพิพิธภัณฑ์โบราณจัดโชว์กระดูกไดโนเสาร์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำไปจนถึงพิพิธภัณฑ์สิ่งเหนือธรรมชาติในตัวเกมก็จะมีระบบจ้างผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาช่วยอันล็อกสิ่งของต่างๆเพื่อทำให้เราเปิดพิพิธภัณฑ์หรือหาของโชว์ใหม่ๆเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ได้อีกด้วยรวมไปถึงการบริหารจัดการเรื่องต่างๆเพื่อดึงดูดผู้คนที่มาเยี่ยมชมและทำให้อาณาจักรพิพิธภัณฑ์ของเรายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างไปเรื่อยๆจุดเด่นของเกมนี้คือการออกแบบผู้คนสิ่งของและสัตว์ต่างๆที่ก็จะดูตลกๆแปลกๆเลื้อนๆหน่อยๆแต่ก็เป็นเกมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเด็กสามารถเล่นได้ปัญหาเดียวของเด็กๆก็น่าจะเรื่องภาษาเพราะตัวเกมมันไม่มีภาษาไทยครับเล่นได้ทั้งจอยและคีย์บอร์ดโดยเกมนี้จะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 4 มีนานี้ครับใครเป็นแฟนเกมสาย First Person Shooting ออนไลน์สู้กันแบบ PVP 5-5 แต่เบื่อกฎการเล่นแบบเดิมๆลุงมีเกมที่น่าสนใจมาแนะนำครับ Fragpunk เกมชูตติ้งแบบฮีโร่ชูตเตอร์จากค่าย Bad Guitar Studio ตัวเกมจะให้เราเลือกฮีโร่และอาวุธที่จะเล่นซึ่งฟังแล้วมันก็เหมือนเกมยิงทั่วๆไปใช่ไหมแต่เดี๋ยวก่อนนอกจากเลือก2 อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเลือกการ์ดด้วยซึ่งตัวการ์ดนี่แหละเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นการบิดกฎการเล่นแบบเดิมๆตัวอย่างเช่นการ์ด World Flip ทำให้ฉากหมุนกลับด้านการ์ด Chain Reaction ยิงไฟฟ้าแล้วก็ช็อตไล่ไปโดนตัวศัตรูที่อยู่ใกล้ๆได้การ์ด Strength Herb สร้างพุ่มไม้ขึ้นเพื่อแอบตุ๋ยเนียนๆการ์ด Big Head ทำให้ศัตรูหัวโตจะได้เฮดช็อตได้ง่ายขึ้นอันนี้ดูโคตรโกงซึ่งถ้าใครโดนการ์ดนี้เข้าไปก็ต้องวิ่งแบกหัวไปแบบเสียวๆว่าเมื่อไหร่หัวจะแตกแล้วก็ยังมีการ์ดอีกเป็น100แบบที่สามารถนำมาทำคอมโบเพื่อสร้างสรรค์กันอย่างไม่สิ้นสุดตัวเกมรองรับทั้งการเล่นด้วยคีย์บอร์ดและจอยผู้พัฒนาไม่ได้ระบุครับว่าสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้หรือเปล่านะแต่เกมเนี้ยจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 6 มีนาครับลุงลืมสิ่งสำคัญไปอย่างหนึ่งเกมนี้เล่นฟรีครับ Let's go babyกลับมาอีกครั้งกับเกมที่ต้องไปเป็นคู่จาก Hazelight Studios ผู้สร้าง It Takes Two ซึ่งเป็นเกมที่ได้รางวัล Game of the Year จาก The Game Award ปี 2021 แต่คราวนี้กลับมาในธีมไซไฟและโลกแฟนตาซีกับเกม Split Fiction เกมแนวแพลตฟอร์ม Action Adventure ครับที่เนื้อเรื่องจะพูดถึงมิโอและโซอี้ทั้งคู่ต่างก็เป็นนักเขียนแต่เขียนกันคนละแนวคนนึงชอบเขียนแนวไซไฟส่วนอีกคนชอบแนวแฟนตาซีเรื่องมันเริ่มบันเทิงตรงที่ทั้งคู่ต้องมาติดแงกอยู่ในเรื่องราวที่ตัวเองแต่งขึ้นหลังจากถูกเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องจักรที่สร้างมาเพื่อขโมยไอเดียของทั้ง2 คนและทั้งคู่ต้องพึ่งพาอาศัยกันเพื่อจะเอาตัวเองหนีออกมาให้ได้พร้อมกับความทรงจำที่ยังครบสมบูรณ์อยู่รูปแบบการเล่นจะเป็นคู่ช่วยเหลือกันสามัคคีกันเหมือน It Takes Two กับ A Way Out เลยก็แง่เราเป็นผู้สร้างเดียวกันอะแล้วก็เหมือนจะมีแค่สตูดิโอนี้ที่ทำเกมแนวนี้เลยนะแล้วก็ออกมาดีทุกเกมซะด้วยนะโดยทั้งคู่เนี่ยต้องเจอความท้าทายสารพัดในขณะที่ต้องข้ามไปมาระหว่างโลกไซไฟและก็โลกแฟนตาซีจนเกิดเป็นมิตรภาพที่คาดไม่ถึงตัวเกมจะทำให้คุณได้ลุ้นระทึกกับเหตุการณ์ต่างๆแบบคุณกำลังฝึกมังกรที่น่ารักอยู่สักพักต้องโดดกลับไปเป็นนินจาไซเบอร์สักประเดี๋ยวก็ต้องสู้กับยักษ์โทรอีกแป๊บกลายเป็นต้องหลบรถที่หุ่นยนต์พนักงานจอดรถเครื่องใส่อะไรแบบนี้
ถือว่าเป็นไอเดียการเล่นคู่ที่แหวกแนวไม่ธรรมดาสามารถเล่นช่วยกันแบบออนไลน์หรือว่าจะนั่งเล่นหน้าจอเดียวกันก็ได้ตัวเกมรองรับการเล่นคอร์สแพลตฟอร์มได้ด้วยครับอีกทั้งยังรองรับระบบ HDR เพื่อภาพและสีสันที่สวยงามเกมนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะนั่งเล่นกับแฟนหรือเพื่อนสนิทพอเล่นแล้วจะหน้าบึ้งหรือจะซึ้งใส่กันก็ตกลงกันให้ดีอันนี้ลุงไม่รู้ด้วยนะตัวเกมลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 6 มีนานี้อีกเช่นกันครับผ่านเกมน่ารักสดใสมาดูเกมสไตล์ดุดันไม่เกรงใจใครกันบ้างครับกับ Dragon King The Banished เกมแนว Hack and Slash Action RPG แบบผู้เล่นคนเดียวที่มีลักษณะของเกมไปในแนวทางเดียวกับ Path of Exile หรือว่า Diablo พัฒนาโดย Echo Software ตัวเกมจะพูดถึงโลกที่พังทลายจากน้ำมือของมังกรที่เข้ามาทำลายล้างแต่ก็ถูกเนรเทศฝังกลบลงไปใต้พิภพทิ้งไว้แต่ความพินาศหวาดกลัวและสิ้นหวังและตอนนี้มังกรที่ถูกเนรเทศเหล่านั้นกำลังจะฟื้นคืนกลับสู่พิภพโชคชะตาได้นำพาเรามาเพื่อหยุดยั้งการกลับมาของเหล่ามังกรชั่วร้ายนี้โดยเราสามารถเลือกตัวละครฮีโร่ในตำนานที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือล่าล้างมังกรให้สิ้นซากลุงต้องบอกก่อนว่าเกมนี้อยู่ในระหว่างการพัฒนาและจะมีฮีโร่ให้เลือกเล่น3อาชีพได้แก่ลูริกเดอะบาร์เบเรียนเขาดื่มเลือดมังกรขาวและรอดชีวิตมาได้ทำให้เขากลายเป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ประหลาดมีความแข็งแกร่งเหนือธรรมชาติและมีธาตุน้ำแข็งเป็นธาตุประจำตัวสกิลติดตัวคือฟิวรี่จะทำการบูสต์ค่าสเตตตัวเองให้สูงขึ้นเป็นสายต่อสู้ระยะประชิดเกลี้ยวกราดฟาดฟาดงาเหมือนเสพยามา5 เม็ดโลแทเดอะไนท์เขาเข้าต่อสู้กับมังกรเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวคือการปลดปล่อยมนุษยชาติให้เป็นอิสระเชี่ยวชาญการใช้หอกไฟสไตล์การต่อสู้เป็นสายป้องกันและมีธาตุไฟใช้ระยะประชิดและแน่นอนเขาไม่เป็นมิตรต่อนักดับเพลิงครับ Electran the Oracle เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่แปลสภาพด้วยเลือดของมังกรโดยไม่สูญเสียความเป็นมนุษย์และเธอเลือกที่จะต่อสู้เคียงข้างประชาชนเพราะเคยทำงานกฟผ.เธอจึงมีธาตุประจำตัวเป็นไฟฟ้าแต่ในเกมนี้เรียกว่าสายฟ้าน่าจะเหมาะกว่านะครับเป็นสายต่อสู้ระยะไกลเน้นการควบคุมตัวเกมมีระบบสกิลที่ไม่เหมือนใครที่เรียกว่า Ancestral Gridโดยจะประกอบไปด้วยแฟกเมนต์ซึ่งได้จากการกำจัดศัตรูเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเราก็จะพบแฟกเมนต์ที่มีสกิลต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันเราสามารถนำแฟกเมนต์เหล่านี้มาเชื่อมต่อกันในกริดครับเพื่อให้เกิดสกิลใหม่ๆได้โดยฮีโร่แต่ละตัวจะมีรูปแบบกริดที่ไม่เหมือนกันดังนั้นจุดสำคัญก็คือการเชื่อมต่อแฟกเมนต์เพื่อหาสกิลที่เหมาะสมกับสถานการณ์ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบสกิลและกำหนดสไตล์การต่อสู้ได้หลากหลายอีกระบบพิเศษในเกมนี้ก็คือ The Wormlingสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมังกรน้อยที่จะติดสอยห้อยตามเราไปทุกที่มี4ธาตุครับคือไฟน้ำแข็งพิษและสายฟ้าหรือไฟฟ้าเราสามารถเปลี่ยนชนิดของเวิร์มลิงได้ทุกเมื่อนะครับที่เมืองหลักทักษะของเวิร์มลิงเองก็มาในรูปแบบแฟกเมนต์เหมือนกันซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับทักษะอื่นๆในกริดเพื่อให้ได้ผลการโจมตีแบบผสานกันระหว่างฮีโร่และเวิร์มลิงทำให้เกิดรูปแบบการเล่นที่หลากหลายเข้าไปอีกลุงจะไม่ขอเทียบกับ Path of Exile หรือว่า Diablo อยากให้ทุกคนลองสัมผัสด้วยตัวเองน่าจะดีกว่านะครับพอเล่นจริงระบบอาจจะแตกต่างกันก็ได้โดยตัวเกมจะเปิดให้เล่นแบบ Early Access บน PC ในวันที่ 6 มีนาและจะลงให้กับ PlayStation 5 และ Xbox Series หลังจากนั้นครับต้องบอกว่าพักนี้ Koei Tecmo และทีมนินจาขยันเป็นเสือซุ่มจริงๆทำอะไรให้เซอร์ไพรส์ไม่ค่อยแจ้งล่วงหน้าเหมือนนินจาไกเดน2 Black ที่จู่ๆก็โผล่พรวดออกมาตัวรีมาสเตอร์นะครับถามว่าดีไหมก็ดีสิครับของดีๆทั้งนั้นโดยเฉพาะน้องโมมิจิและนี่ก็เหมือนกัน Rise of the Ronin มาแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงบน PC หลายๆคนที่เล่น PS5 ก็คงได้เล่นกันไปแล้วตั้งแต่มีนา 2024 ครับนี่ก็เกือบปีพอดีได้เวลาชาว PC สวมบทซามูไรไร้สังกัดกันบ้างตัวเกมเป็น Action RPG แบบ Open World จะนำพาเราย้อนยุคไปช่วงทศวรรษที่ 19 ในช่วงบากุมัตสึหรือช่วงปลายสมัยเอโดะในยุคการปกครองโดยโชกุนโดยเราจะรับบทเป็นโรนินซามูไรพเนจรไร้สังกัดที่ออกเดินทางค้นหาเส้นทางเดินของตัวเองตัวเกมเป็นแบบ Multi Ending System หรือก็คือระบบมีฉากจบหลายแบบขึ้นอยู่กับเส้นทางที่เลือกเดินไม่ว่าจะเป็นยืนหยัดฝั่งต่อต้านโชกุนกับซากาโมโตะเรียวมะนะครับหรือว่าจะยืนฝั่งชินเซนกุมิเพื่อรับใช้โชกุนที่นำโดยอิซามิคอนโดหรือแม้กระทั่งเลือกอยู่กับฝ่ายกองทัพตะวันตกเหล่านี้ต่างมีผลกับฉากจบที่เปลี่ยนไปทั้งสิ้นครับตัวเกมพัฒนาโดยทีมนินจาทำให้มั่นใจได้ว่ามีระบบการต่อสู้ที่หลากหลายมีการเปลี่ยนสแตนท์ท่ายืนแบบนีโอรวมไปถึงการเลือกคลาสพร้อมทั้งสอดเพลย์ที่รวดเร็วในเวอร์ชัน PC นี้ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์หลายๆอย่างเข้ามาด้วยเช่นการรองรับภาพระดับ 8K นะครับจะเอาจอที่ไหนเล่นวะเนี่ยรองรับ Ultra Wide ความลื่นไหลระดับ120เฟรมเปอร์เซกรองรับการเล่นด้วยเมาส์และคีย์บอร์ดรองรับระบบเฟรมเจนต่างๆเป็นต้นและใครที่ซื้อแบบ Early Purchase จะได้รับชุดเซตและอาวุธนินจาอิกะและทีเด็ดคือระบบ Combat Style ของตัวเอกในเกมต่างๆของทีมนินจานะครับเช่นริวฮายาบุสะจากนินจาไกเดนใช้ท่าอิซุนะดรอปได้ด้วยนะหรือจะเป็นสไตล์การต่อสู้ของตัวเอกจากเกมนีโอก็มีมาให้เช่นกันสวมวิญญาณซามูไรพร้อมกันบน PC ในวันที่ 11 มีนาคมนี้ครับ
ปรับอารมณ์งานภาพ 3D มาดูเกม 2D Pixel Art Side Scrolling กันบ้างครับกับ Beyond the Ice Palace 2 โดยภาคแรกออกมาในปี 1988 บนเครื่องที่คิดว่าคงไม่มีใครรู้จักอย่าง Atari ST Commodore 64อย่างเงี้ย ZX Spectrum ลุงรู้จักแค่ Atari อย่างเดียวก็แก่พอแล้วในภาคที่ 2 นี่ทิ้งห่างจากภาคแรกนานถึง 35 ปีนะครับมารอบนี้ตัวเกมจะเป็นแนว Action Platformer แบบ Metroidvania เล่นในคนเดียวลุงเองก็เป็นแฟนตัวยงของ Castlevania ครับเล่นมันทุกภาคเกมแนวนี้เลยเป็นอีกแนวที่ลุงชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยครับภาค 2 นี้พัฒนาโดย Storybird Studio เรื่องราวจะเกี่ยวกับตัวเราที่เป็นราชาต้องสาปซึ่งฟื้นจากภูเพแห่งความตายเพื่อทวงคืนบัลลังก์ใช้โซ่ตรวนที่เคยใช้จองจำตัวเรามาเป็นอาวุธสุดทรงพลังกวัดแกว่งเพื่อทำลายล้างศัตรูและเดินทางข้ามผ่านภูมิประเทศอันตรายต่างๆในอาณาจักรที่ล่มสลายของตัวเราเองโดยเราต้องไขปริศนาค้นหาเส้นทางลี้ลับตามหาเศษชิ้นส่วนธนูสวรรค์เอามาประกอบกันเพื่อถอนคำสาปให้ตัวเองและเสาะหาสมบัติลับต่างๆครับเพื่อมาอัพเลเวลเสริมแกร่งให้เราไปสอยเหล่าบอสสุดโหดที่มีขนาดมหึมาใหญ่กว่าตัวเราตามสูตรเลยและทวงบัลลังก์ในฐานะราชาชอบทำของเรากลับคืนมาใครชอบ Metroidvania แบบ Metroid Castlevania หรือ Blasphemous อาจจะถูกใจเกมนี้ครับตัวเกมจะลงให้กับ PC ก่อนในวันที่ 10 มีนาและเครื่องเกมคอนโซลอื่นๆในวันที่ 11 มีนาครับเกมต่อไปลุงไม่แน่ใจว่าจะเป็นเกมที่ควรแนะนำหรือไม่แนะนำนะครับแต่ถือว่าเป็นเกมไฮไลท์สำคัญของเดือนมีนาคมเลยครับและลุงเชื่อว่าเกมเมอร์ทั่วโลกต่างเฝ้ารอเกมนี้แน่นอนแต่ในแง่ไหนลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับกับ Assassin's Creed Shadows ลุงคงไม่ต้องสาธยายอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องราวของทั้งในเกมแล้วก็นอกเกมนะครับแต่เอาสั้นๆคร่าวๆนะก็คือมันเป็นเกมแอคชั่น RPG เล่นคนเดียวในตระกูลแฟรนไชส์ Assassin's Creed ที่เราคุ้นเคยกันมาอย่างยาวนานที่รอบเนี้ยมาในยุคศักดินาเราเล่นสลับตัวละครไปมาระหว่างนาโอเอะนินจาชิโนบิมือสังหารสาวและซามูไรหนุ่มต่างด้าวในตำนานที่มีนามว่ายาสุผู้ใช้โล่ลมและพายุมีพี่ชายชื่อโยเน่เดี๋ยวไม่ใช่มันต้องยาสุเกะยาสุเกะนะครับเอาเป็นว่าทั้ง2หน่อเนี้ยเดินทางในโลกโอเพนเวิลด์เพื่อทำภารกิจต่างๆมีระบบสภาพภูมิอากาศและสภาพฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงหลักๆก็จะประมาณนี้แต่รู้ว่าสิ่งที่เกมเมอร์ทั่วโลกสนใจอาจจะไม่ใช่เกมเพลย์หรือเนื้อเรื่องอะไรหากแต่เป็นเรื่องสถานการณ์ของ Ubisoft หลังจากปล่อยเกมนี้ซะมากกว่าล่าสุดปลายเดือนมกราที่ผ่านมาก็เพิ่งประกาศปิด Ubisoft สาขาเลมิงตันใน UK ซึ่งสาขานี้เป็นทีมที่สร้าง Call of Duty Infinite Warfare เป็นสตูดิโอที่ช่วยพัฒนาเกม Far Cry 5 แล้วก็ The Division หนำซ้ำยังต้องปลดพนักงาน185ชีวิตจาก3ออฟฟิศในดูเซนดอร์ฟสต็อกโฮล์มแล้วก็ Ubisoft Reflection อีกด้วยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการลดต้นทุนของบริษัทที่สถานการณ์กำลังมืดมนดำดิ่งไปเรื่อยๆจากปัญหาเกมล่มบ้างเกมเลื่อนบ้างดราม่าทั้งหลายทั้งในและนอกบริษัทและถึงแม้จะลดต้นทุนแบบนี้ก็ใช่ว่าจะทำให้สถานการณ์เลวร้ายมันจบลงส่วนการเข้าซื้อหุ้นของ Tencent นั้นยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาแยกบริษัทซึ่งการแยกบริษัทจะทำให้ Tencent เองสามารถถือครองและบริหารสินทรัพย์ของ Ubisoft ได้มากขึ้นรวมถึงสามารถอัดฉีดการหมุนเวียนเม็ดเงินให้กับธุรกิจได้มากขึ้นเช่นกันแต่ทั้งสองก็ยังไม่ได้ตกลงว่าจะไปในแนวทางนี้หรือไม่ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ถูกเลื่อนออกไปเพื่อดูยอดขายของ Assassin's Creed Shadows ก่อนว่าทำได้ดีแค่ไหนในแง่ของเกมเมอร์อย่างเราลุงก็อยากให้ทุกคนพิจารณาที่ตัวเกมด้วยตัวของมันเองถ้าเกมมันดีมันสนุกและชอบก็ซื้อเล่นถ้าไม่ใช่หรือไม่ชัวร์ก็ข้ามไปและส่วนตัวลุงถ้าลุงเป็นคนทำเกมลุงจะท่องไว้ในใจเสมอว่าจงสร้างเกมโดยฟังเสียงจากคนเล่นว่าเขาอยากเล่นอะไรจงสร้างเกมเพื่อผู้เล่นเล่นได้อย่างสนุกและจงสร้างเกมโดยอย่าเอาข้อจำกัดอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเล่นเกมมายัดเยียดให้ผู้เล่นแล้วเกมมันจะออกมาดีอาจจะไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดแต่ลุงมั่นใจว่ามันจะเป็นเกมที่ดีแน่ๆครับจะยังไงก็ตามครับใครเป็นแฟน Ubisoft หรือเป็นแฟนบอยของแฟนชายนี้ก็ลองพิจารณากันดูเกมนี้ลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 20 มีนานี้ครับถ้าไม่เจอโรคเลือดหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นระหว่างนี้นะสลับอารมณ์กลับมาที่เกม JRPG ภาพสวยสดใสกันบ้าง Atelier Yumiya The Alchemist of Memories and the Envisioned Land ชื่อจะยาวไปไหนวะเนี่ยเอาสั้นๆว่า Atelier Yumiya แล้วกันเกมนี้เป็นเกมในซีรีส์ Atelier นะครับซึ่งลุงไม่สามารถสาธยายจนหมดได้เพราะมันเยอะจริงๆตระกูลนี้เฉพาะตัวเกมหลักล่อไป27เกมนี่ยังไม่รวมไซส์เกมหรือส่วนเสริมอีกบานเบิดเลยนะความตั้งใจแรกคือลงให้กับเครื่อง PlayStation ครับสำหรับเกมนี้แล้วก็ขยายไปสู่แพลตฟอร์มอื่นๆมาเรื่อยๆผู้พัฒนานี่ก็หลายทีมจนภาคล่าสุดนี้พัฒนาโดย Gus และ Koei Tecmo โดยในภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของยูเมียและความทรงจำของเธอต้องออกเดินทางสำรวจและตามหาวัตถุดิบเพื่อมาผสมและมีสิ่งที่เรียกว่า Energy ซึ่งใช้ได้หลากหลายสถานการณ์เช่นลดดาเมจเมื่อตกจากที่สูงมีการลงดันเจี้ยนนะครับแก้ปริศนาเจอมอนโหดๆก็จะได้ไอเทมหายากมีระบบซินเทซิสหรือการสังเคราะห์ซึ่งเป็นจุดเด่นของเกมตระกูลนี้คือถ้าเราได้ของดีๆมาผสมจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
แต่ถ้างงหรือผสมยากตัวเกมก็จะมีระบบผสมแบบออโต้ให้ด้วยซึ่งมีประโยชน์มากเมื่อใช้ในการต่อสู้ส่วนระบบการต่อสู้จะเป็น Real Time Intuitive Battles หรือก็คือการใส่คำสั่งต่อสู้แบบ Real Time สามารถสลับตัวละครเพื่อต่อสู้ได้แล้วก็ยังมีระบบสร้างแคมป์ใช้เวลาผ่อนคลายกับเพื่อนๆเกมนี้เป็นแบบผู้เล่นคนเดียวตามเนื้อเรื่องฉากในเกมนี่แฟนตาซีจ๋าๆสวยสดใสรวมไปถึงตัวละครก็เรียกได้ว่าแค่ดูยังไม่ได้เล่นก็ฟินแล้วใครสาย JRPG ภาพเมะนิดๆมวยหน่อยๆ Atelier Yumiya ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจครับตัวเกมลงให้ทุกแพลตฟอร์มทั้ง PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox Series Xbox One Nintendo Switch และก็ PC ในวันที่ 21 มีนาคมนี้ครับเกมต่อไปเป็นเกมจากผู้สร้างเกมชูตติ้งยิงไข่ก่อนยิงหัวในตำนานอย่าง Sniper Elite หรือ Zombie Army ที่เรารู้จักกันดีใช่ครับค่าย Rebellion นั่นเองกับ Atomfall เกมแอคชั่นชูตติ้งเอาตัวรอดในมุมมองบุคคลที่ 1ว่าด้วยเรื่องของหายนะที่เกิดจากนิวเคลียร์ณตอนเหนือของสหราชอาณาจักรเราต้องออกสำรวจค้นหาคราฟของต่อสู้ผ่านฉากที่เซตติ้งภายใต้ภูมิประเทศแบบชนบทของสหราชอาณาจักรเต็มไปด้วยตัวละครประหลาดลึกลับพวกลัทธิต่างๆและเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองที่คดโกงช่อฉนเพื่อค้นหาคำตอบของอะไรบางอย่างด้วยระบบของตัวเกมทำให้ทุกสิ่งที่เราเลือกกระทำไม่ว่าจะเป็นการสนทนาการสืบสวนและการต่อสู้จะส่งผลที่ตามมาให้กับเราด้วยAtomfall เป็นส่วนผสมระหว่างความเป็นไซไฟเข้ากับบรรยากาศสยองขวัญแบบพื้นบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับ Windscale หรือที่รู้จักกันในชื่อเหตุการณ์ The Windscale Fire ในวันที่ 10 ตุลา 1957 ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนิวเคลียร์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักรความรุนแรงอยู่ในระดับ 5/7 ซึ่งเป็นขั้นสูงสุดใครชอบเกมลึกลับสยองขวัญแบบแปลกๆโดยมีเซตฉากหลังเป็นชนบทของสหราชอาณาจักรที่สวยงามภูเขาเขียวขจีก็สามารถหามาลองดูได้ครับโดยคนที่พรีออเดอร์จะได้ Basic Supply Bundle ส่วนใครที่จัด Deluxe Edition ก็จะได้ Enhanced Supply Bundle ได้ Story Expansion หรือว่าส่วนต่อขยายของเนื้อเรื่องนั่นแหละครับรวมไปถึงได้เล่นล่วงหน้าก่อนวันวางจำหน่ายจริง 3 วัน Atomfall จะลงให้กับ PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และ S แล้วก็ PC และเช่นเคยถ้าใครอยากประหยัดก็จัด Microsoft PC Game Pass ได้เลยมีให้เล่นเหมือนกันครับในวันที่ 27 มีนานี้ครับมาถึงอีกเกมที่ไม่ใช่แค่ลุงแต่หลายๆคนก็รอคอยครับ The First Berserker Kazan พัฒนาโดย Neopol จัดจำหน่ายโดย Nexon ค่ายเกมจากฝั่งแดนกิมจิเกาหลีใต้ที่มีงานภาพในรูปแบบ 3D Cell Shade สุดสวยงามและเลือดสาดเป็นเกมแนว Soul-like Action RPG แบบผู้เล่นคนเดียว The First Berserker Kazan เป็นเกมที่อิงมาจากจักรวาลเกม Dungeon Fighter Online ซึ่งเป็นเกมเรือธงของค่าย Nexonเนื้อเรื่องจะตีแผ่เรื่องราวของทวีปอาหรับและเปิดเผยเรื่องราวความเป็นมาของนักรบคลั่งคนแรกที่มีนามว่าคาซันที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ทรยศและถูกในประเทศไปยังภูเขาหิมะคาซันจึงต้องออกเดินทางเพื่อสางแค้นเพื่อปลดโปงแผนสมรู้ร่วมคิดที่ทำให้ตัวเขาต้องมาอยู่ในจุดนี้ไปพร้อมๆกับค้นหาความจริงเกี่ยวกับจักรวรรดิที่ถูกปกปิดเอาไว้ลุงเชื่อว่าหลายคนได้ลองเล่นตัวเดโมไปแล้วทั้งบน PlayStation 5 และ PC ใครยังไม่ได้ดูว่าตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถไปดูในไลฟ์ย้อนหลังของลุงได้ครับลุงเล่นไว้แล้วตัวเกมมีระบบการต่อสู้ที่รวดเร็วแผลได้ยับกับท่าคอมโบรัวๆซึ่งสามารถปลดล็อกเมื่อเลเวลเราสูงขึ้นเรื่อยๆรวมไปถึงรูปแบบอาวุธที่มีให้เลือกหลากหลายและแต่ละอาวุธก็มีสกิลทักษะของตัวมันเองส่วนตัวเรียกเกมแนวนี้ว่า Soul Slash เพราะมันเป็นการผสมกันระหว่าง Soul-like และ Hack and Slash ครับตีศัตรูรุนแรงรวดเร็วร้ายกาจแต่คงความยากแบบตายเกิดไม่รู้จบเหมือนเกม Soul ใครที่อยากจะเล่นก็เตรียมจอยไปสัก2อันครับเผื่ออันนึงพังจะได้หยิบอีกอันมาเล่นได้เลยเพื่อความต่อเนื่องเพราะว่ากดฟันกดแพรี่กันยับแน่นอนสำหรับใครที่พรีออเดอร์ก็จะได้รับโบนัสพิเศษเป็น Fallen Star Armor Set และสิ่งนี้เป็น Exclusive ด้วยนะให้เฉพาะพรีออเดอร์เท่านั้นไม่สามารถไปหาในเกมได้อีกเลยวิธีได้รับชุดเซตเนี่ยเราต้องผ่านมิชชั่นที่ 2แล้วก็ไปเปิดหีบลับของใน The Crevice ส่วนคนที่จัดหนักด้วย Deluxe Edition จะได้ชุดเซตอาวุธและชุดเกราะ Hero Set แล้วก็ Digital Art Book ด้วยแล้วก็ได้เล่นล่วงหน้าก่อนวันวางจำหน่ายจริง3วันตัวเกมจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series แล้วก็ PC ในวันที่ 27 มีนานี้เช่นกันครับพักจากเกมหัวร้อนมาดูเกมหัวอุ่นพักร้อนกันบ้างครับ Venus Vacation Prism Dead or Alive Extremeพัฒนาโดยทีมนินจาที่พัฒนานินจาไกเด้นแล้วเกมดังๆอีกหลายเกมจัดจำหน่ายโดยโคเอเทคโมเจ้าเก่าลุงเชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นชินกับเกม Dead or Alive เป็นอย่างดีและคงจำกันไม่ได้หรอกว่าเป็นเกมต่อสู้ที่สนุกหรือไม่แต่กลับจำตัวละครหญิงได้หมดทุกตัวละครซึ่งมารอบนี้ตัวเกมเป็นแนว Casual Dating Simulation แล้วคือเกมจีบสาวนั่นแหละเป็นเกมมุมมองบุคคลที่1แบบเล่นคนเดียวก็แง่ละเกมแบบนี้มันก็ต้องเล่นคนเดียวนะ
ไม่เล่นมือเดียวโชว์ก็บุญแค่ไหนละซึ่งตัวเกมจะพาเราไปอยู่บนเกาะสวาทหาดสวรรค์กับ6สาวสุดน่ารักใจละลายทุกการกระทำของเราที่มีต่อสาวๆแต่ละคนจะส่งผลออกมาได้หลากหลายแตกต่างกันลุงยอมรับว่าระดับความยากของเกมนี้เหนือกว่าเกมตระกูลโซลไปอีกระดับมันเป็นความยากและเอื้ออัดใจที่เราต้องเลือกใครสักคนจากในกลุ่มสาวๆนี้ทั้งที่เราอยากจะเก็บไว้ทุกคนคงไม่ต้องอธิบายอะไรไปมากกว่านี้ครับสำหรับว่าที่เกม of the Year 2025 ตัวเกมลงให้กับ PlayStation 4 PlayStation 5 และ PC ในวันที่ 27 มีนาคมอีกแล้วครับท่านตัดอารมณ์อย่างรวดเร็วจากเกมใจฟูมาสู่เกมเล่นและหัวฟูอย่าง Dollhouse Behind the Broken Mirror เกมแนว Action Horror Adventure มุมมองบุคคลที่ 1 พัฒนาโดย Sodesco เป็นเกมที่มีงานภาพสไตล์ซินิมาติกครับตัวเกมจะนำพาเราเข้าสู่โลกภายในจิตใจที่แตกสลายและเหมือนเขาวงกฏของอดีตนักร้องสาวเอลิซาเดอมัวที่เกิดจากเหตุการณ์อันเลวร้ายเมื่อครั้งเธอแสดงอยู่บนเวทีและทำให้เธอเกิดภาวะความทรงจำเสื่อมตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยมีด็อกเตอร์สเทิร์นและยาที่ด็อกเตอร์กำลังทดลองเป็นความหวังเดียวที่จะเรียกความทรงจำให้กลับมาได้ด้วยฤทธิ์ของยาคุณจะต้องเผชิญทั้งโลกแห่งความเป็นจริงและโลกหลังกระจกที่แตกสลายการเดินทางครั้งนี้จะนำพาคุณไปตามหาความทรงจำตั้งแต่ครั้งเยาว์วัยที่บ้านเกิดใน Ravenhill และแมนชั่นบ้านตุ๊กตา Dollhouse ที่ซึ่งความน่ากลัวและความหลอนรอคุณอยู่ตัวเกมจะลงให้กับ PlayStation 5 Xbox Series และ PC ในวันที่ 28 มีนาครับและแล้วก็เดินทางมาถึงเกมสุดท้ายที่ลุงจะแนะนำของเดือนมีนานี้ Enjoy เกมแนว Life Simulation จำลองการสร้างและใช้ชีวิตเหมือน The Sims ที่เรารู้จักกันดีแต่เกมนี้เรียกได้ว่าเป็น next level ไปถึงอีกระดับของแนวเกม The Sims เลยนะพัฒนาโดย Enjoy Studio ของเกาหลีแล้วก็จัดจำหน่ายโดย Krafton บริษัทชื่อดังที่จัดจำหน่ายเกมยอดนิยมอย่าง PUBG โดยเกมนี้เราสามารถสร้างสรรค์ทุกอย่างได้เหมือนในโลกแห่งความเป็นจริงตั้งแต่การสร้างหน้าตารูปร่างตัวละครที่เรียกได้ว่าเก็บทุกรายละเอียดทำได้แม้กระทั่งเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อจับการเคลื่อนไหวบนใบหน้าจริงของเราแล้วเอาไปใช้กับตัวละครที่สร้างในเกมการแต่งตัวเสื้อผ้าก็ใช้บริการบริษัทที่ให้บริการออกแบบเสื้อผ้าจริงๆมาช่วยออกแบบให้การเลือกอาชีพการสร้างความสัมพันธ์การสร้างบ้านแต่งห้องเดินทางคุณอยากจะใช้แค่เกมเนี้ยเพื่อทำเป็นรูปโปรไฟล์มาใช้ในชีวิตจริงก็ได้หรือจะจัดบ้านแล้วถ่ายรูปเพื่อเอามาโชว์ในโซเชียลเก๋ๆโดยไม่ต้องเล่นเกมแบบเต็มๆเลยก็ยังได้เหมือนกันต้องบอกว่าในเกมเนี้ยคุณจะสามารถสร้างและใช้ชีวิตได้ตามใจปรารถนาที่อยากจะให้มันเป็นได้เลยดังเช่นทีมพัฒนาต้องการสื่อให้ผู้เล่นรู้ว่าการมีชีวิตคือของขวัญที่แท้จริงและทุกๆการเดินทางมีความหมายของมันตัวเกมพัฒนาบน Unreal Engine 5 เพื่อให้ได้กราฟิกที่สวยงามสมจริงและเป็นเกมที่เริ่มพัฒนาการนำเอา AI มาใช้ในเกมแบบจริงจังเราสามารถให้ AI ช่วยสร้างหลายๆสิ่งในเกมเพียงแค่ใส่พร้อมให้กับ AI ที่ฝังอยู่ในตัวเกมเรียกได้ว่าผู้เล่นจะได้รับประสบการณ์อีกระดับของเกมแนว Life Simulation เลยทีเดียวส่วนตัวลุงคิดว่าถ้าตัวเกมออกมาเต็มๆแล้วปรับทุกอย่างลงตัวลื่นไหลเผลอๆมีโอกาสได้เข้าชิงรางวัลบนเวทีเกมหลายๆเวทีได้เลยนะและเกมนี้สามารถเป็นอีกเกมที่เผาเวลาชีวิตคนเล่นได้เพลินๆโดยไม่รู้ตัวเฉพาะสร้างตัวละครลุงว่าก็ล่อกันไปชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วถ้าเอาแบบละเอียดสุดๆเลยนะสัมผัสประสบการณ์เกมแนว Sims แบบ Next Gen นี้ได้บน PC โดยเปิดวางจำหน่ายบน Steam ในวันที่ 28 มีนาคมนี้ครับลุงจะบอกว่าจริงๆเกมที่จะออกในเดือนมีนาที่รอให้กระเป๋าฉีกมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ลุงคัดและทำคลิปอย่างตั้งใจเฉพาะเกมที่ลุงคิดว่าน่าสนใจมาให้ทุกคนเพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกเล่นแล้วก็ไม่เหนื่อยเกินไปที่จะไปนั่งไล่หาข้อมูลทีละเกมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วชอบคลิปที่ลุงทำกันนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ที่ลุงทำไม่มีอะไรยากเลยครับแค่แตะปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามช่องลุงแค่แตะปุ่มเล็กๆนั้นความชื่นใจหายเหนื่อยก็ส่งต่อมาถึงลุงแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลุงขอตัวลาไปพักสักหน่อยก่อนลุยคลิปต่อไปครับผมขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับบ๊ายบาย